โอ้ทะเลแสนงามฟ้าสีครามสดใสมองเห็นเรือใบแล่นอยู่ในทะเลหาดทรายงามเห็นปูดูสิดูหมูปลากุ้งหอยนานาอยู่ในท้องทะเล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 สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้คุณครูวันจะมาสอนหน่วยที่17นะคะสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติเรื่องทะเลนะคะเด็กๆเคยไปเที่ยวทะเลไหมใครเคยไปทะเลคะน้ำทะเลเป็นยังไงคะน้ำทะเลเค็มไหมคะใครเคยชิมน้ำทะเลบ้างยกมือขึ้นค่ะใครไปทะเลแล้วไปชิมน้ำทะเลดูคะน้ำทะเลมีรสยังไงคะหวานเปรี้ยวหรือเค็มคะน้ำทะเลมีรสเค็มนะคะทะเลเป็นสิ่งแวดล้อมที่เป็นธรรมชาตินะคะทะเลคือแหล่งรวมน้ำจากแม่น้ำสายต่างๆที่ไหลมารวมกันลงในทะเลนะคะทะเลมีรสเค็มเพราะว่าในทะเลมีแร่ธาตุต่างๆมากมายนะคะเวลาฝนตกบนพื้นดินจะมีเกลือนะคะน้ำฝนจะละลายเกลือลงในทะเลเพราะฉะนั้นเวลาเด็กๆไปเที่ยวทะเลเด็กๆก็จะชิมดูรสของน้ำทะเลจะเค็มนะคะในบทเรียนนี้คุณครูก็มีการบ้านให้เด็กๆทำนะคะคุณครูจะแจกชุดเสริมทักษะเล่มที่2หน้าที่19ให้เด็กๆเขียนตัวพยัญชนะภาษาอังกฤษตัว U นะคะตามรอยประเสร็จแล้วให้เด็กระบายสีพยัญชนะตัว U ให้สวยงามนะคะและชุดบันทึกร่องรอยเล่มที่3หน้าที่21นะคะให้เด็กๆขีดเส้นเฉียงนะคะทับภาพตัวเลือกที่ปรากฏอยู่ในภาพทะเลนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าพรุ่งนี้ค่ะวันนี้บ๊ายบาย